สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นายเทคโนชาแนลช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตสมาร์ทโฟนและการสร้างรายได้ออนไลน์วันนี้ครับเราจะมาใช้ DeepSeek ในการเขียนพร้อมนะครับเพื่อ generate รูปภาพด้วย AI กันวันนี้จะแตกต่างจากคลิปวิดีโอ EP ที่ผ่านมานะครับเพราะว่าในคลิปวิดีโอ EP ที่ผ่านมาเนี่ยผมทำเรื่องราวเกี่ยวกับการเขียนพร้อมด้วย DeepSeek ก็จริงแต่ตรงนั้นเป็นเรื่องของการใช้งานแบบเบสิกแบบรวดเร็วนะครับซึ่งสามารถนำไปใช้ได้อย่างรวดเร็วแต่ในวันนี้นะครับเราต้องการหวังผลมากยิ่งขึ้นเราต้องการรูปภาพที่ตรงกับความต้องการมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับผมจึงทำเรื่องของการใช้ DeepSeek ในการเขียนพร้อมในรูปแบบของการเจาะลึกมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันโอเคมาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยนะครับเวลาที่คุณจะสร้างภาพด้วย AI เนี่ยคุณควรจะบอกเขาก่อนนะว่าคุณจะสร้างภาพ AI เนี่ยสร้างภาพด้วย AI เอาไปทำอะไรเช่นคุณบอกว่าฉันต้องการสร้างภาพนิยายจีนกำลังภายในตรงนี้คุณควรจะต้องอธิบายให้ AI เข้าใจนะครับโดยเฉพาะ DeepSeek ถ้าหากว่าคุณเขียนข้อความแบบนี้เข้าไปแล้ว DeepSeek จะรู้เลยว่าคุณต้องการจะนำภาพไปทำอะไรแล้วเขาก็จะโฟกัสในเรื่องนั้นมากยิ่งขึ้นต่อมานะครับเราจะบอกว่าช่วยเขียนพร้อมนะครับเพื่อสร้างรูปภาพด้วย AI แล้วก็ระบุให้เขาไปเลยนะครับว่าเป็นภาษาอังกฤษแต่ถ้าเป็นไปได้นะครับคุณสามารถใส่ชื่อ AI ที่คุณจะนำไป generate รูปภาพได้ด้วยอย่างเช่นช่วยเขียนพร้อมเพื่อสร้างรูปภาพด้วย Pixlumen AI อะไรแบบนี้แล้วก็บอกว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับจากนั้นบอกว่าจากประโยคนะครับต้องจากประโยคเนี่ยคุณสามารถใส่เครื่องหมายฟันหนูได้นะครับเพื่อเป็นตัวชี้บ่งว่าโอเคแหละข้อความในฟันหนูต่อไปนี้นะครับคือข้อความที่อยากจะให้ทาง DeepSeek เนี่ยช่วยเขียนพร้อมให้นะครับลองมาดูพร้อมที่ผมตั้งในวันนี้นะครับผมบอกว่าภาพมุมกว้างที่สร้างความน่าตื่นเต้นของจอมยุทธรูปหล่อสวมชุดสีดำนะครับยืนถือดาบตั้งท่าเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ฉากหลังทุ่งโล่งแจ้งโทนสีของภาพดูอุ่นๆแล้วก็เป็นโทนภาพแนวภาพยนตร์คุณจะเห็นได้ว่าผมค่อนข้างจะระบุรายละเอียดต่างๆในพร้อมนะครับเพราะว่ายิ่งเราระบุรายละเอียดต่างๆเข้าไปในพร้อมเนี่ยก็ยิ่งจะช่วยให้เราสามารถได้พร้อมที่ดีสำหรับการเจเนเรตรูปภาพออกมาแล้วได้ตรงกับความต้องการมากที่สุดนั่นเองดีกว่าที่คุณจะเขียนพร้อมสั้นๆบอกว่าเจเนเรตรูปภาพจอมยุทธรูปหล่อถือดาบให้หน่อยอะไรแบบนี้มันดูจะไม่สมเหตุสมผลมันดูจะมีรายละเอียดน้อยไปและมันก็ทำให้ได้รูปภาพที่ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่การที่ผมระบุแบบนี้นะครับก็จะช่วยให้ได้พร้อมที่มีความละเอียดมากยิ่งขึ้นนั่นเองทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมได้ยึดหลักการดังต่อไปนี้ผมถาม DeepSeek ว่าสำหรับการเจเนเรตรูปภาพให้ได้ดีแล้วเนี่ยนะครับควรจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างผมพิมพ์ข้อความแบบนี้ลงไปใน DeepSeek ไปถามเขาเขาก็จะบอกว่ามีหัวข้อหลักมีรายละเอียดมีฉากหลังมีโทนสีมีสไตล์องค์ประกอบเพิ่มเติมแล้วก็อารมณ์แล้วก็ความรู้สึกเพราะฉะนั้นเวลาที่ผมเขียนพร้อมต่างๆตรงนี้เนี่ยผมก็จะนำหลักการทั้ง8ข้อที่ทาง DeepSeek เขียนมาให้กับผมนะครับโดยยึดว่าหัวข้อหลักเนี่ยเรา generate ภาพอะไรเรา generate ภาพคนผมก็บอกว่าผมก็ใส่คำว่าจอมยุทธรูปหล่อเข้าไปซึ่งบ่งบอกว่าคนคนนั้นจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองจะไม่ได้บอกเขาตรงๆนะครับการที่เราบอกว่าจอมยุทธรูปหล่อเนี่ยมันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าเราต้องการ generate ภาพผู้ชายนะครับต่อมาก็คือรายละเอียดของหัวข้อนะครับเช่นการแต่งกายท่าทางแล้วก็อารมณ์คุณจะเห็นว่าผมบอกเลยนะว่าสวมชุดสีดำนะครับพร้อมกับยืนถือดาบแล้วก็ตั้งท่าเตรียมพร้อมนะครับสำหรับการต่อสู้นอกจากนี้นะครับก็ยังมีในเรื่องของฉากหลังผมจะบอกว่าฉากหลังเป็นทุ่งโล่งแจ้งนะแล้วก็ยังมีในเรื่องของแสงนะครับบรรยากาศแล้วก็โทนสีเนี่ยผมจะบอกว่าโทนสีของภาพเนี่ยดูอุ่นๆแล้วก็เป็นโทนภาพแนวภาพยนตร์ก็จะมีสไตล์หรือว่ารูปแบบนะครับนอกจากนี้องค์ประกอบเพิ่มเติมนะครับถ้าหากว่าคุณต้องการเขาบอกว่าสามารถเพิ่มรายละเอียดเสริมบรรยากาศเช่นสีในภาพนะครับปรากฏการณ์ธรรมชาติแต่อันเนี้ยผมไม่ได้เติมเข้าไปเพราะว่าภาพของผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวต่างๆตรงนั้นผมใช้จำนวน6หัวข้อนะครับจริงๆแล้วมันมี8จะมีเรื่องราวของอารมณ์ความรู้สึกในกรณีที่คุณเจเนเรตรูปภาพคนเนี่ยคุณสามารถใส่ใบหน้าของคนเพิ่มเติมเข้าไปได้แต่ว่าของผมเนี่ยคุณจะเห็นว่าผมบอกว่าสร้างภาพมุมกว้างนะครับแล้วก็สร้างความน่าตื่นเต้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นอารมณ์ความรู้สึกได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณจะเห็นว่า
การเขียนพร้อมของผมเนี่ยผมยึดหลักการทั้ง8ข้ออาจจะมีไม่ครบถ้วนนะครับแต่ว่าใน8ข้อนี้มีอย่างแน่นอนผมใส่เข้าไปในพร้อมของผมแบบนี้ที่เป็นภาษาไทยเตรียมพร้อมแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าการใช้หลักการทั้ง8ข้อตรงนี้เนี่ยจะทำให้ผมได้ภาพที่ตรงกับความต้องการมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเอาทั้งหมดนี้ไปใส่ใน DeepSeek กันคัดลอกตั้งแต่ฉันต้องการสร้างภาพนิยายจีนกำลังภายในนะครับจนถึงพร้อมตัวสุดท้ายแล้วก็คัดลอกข้อความตรงนี้เอาไว้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ใน DeepSeek กันแล้วจะมาดูกันนะครับว่า DeepSeek จะ generate พร้อมออกมาให้เราได้ดีมากน้อยแค่ไหนมาดูกันต่อเลยนะครับเดี๋ยวเราจะนำพร้อมตรงนี้นะครับไปให้ DeepSeek ช่วยเขียนพร้อมเป็นภาษาอังกฤษให้กับเรานะครับใส่วางข้อความภาษาไทยลงไปแล้วก็คลิกเมาส์ที่ไอคอนรูปลูกศรแบบนี้ครับตอนนี้ DeepSeek รับทราบแล้วเขาเตรียมเขียนพร้อมให้กับเราแล้วนะครับซึ่งคุณจะเห็นได้ว่าพร้อมที่ DeepSeek เขียนเนี่ยค่อนข้างจะยาวแล้วก็มีรายละเอียดมากนะครับคุณจะคัดลอกไปทั้งฟันหนูเลยก็ได้แบบนี้จากนั้นนะครับผมจะไปที่ Pixlumen นะครับเพื่อลอง generate รูปภาพออกมาดูนะว่ารูปภาพที่ทางDeepSeek โทษทีว่าพร้อมที่ทาง DeepSeek เขียนมาให้เนี่ยจะดีมากน้อยแค่ไหนรูปภาพนั้นจะตรงกับความต้องการของเรามากหรือเปล่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเวลาที่คุณเลือกตัวเลือกต่างๆก็มีผลกับรูปภาพด้วยไม่ใช่แค่ว่าพร้อมเพียงอย่างเดียวนะครับการเลือกโมเดลการเลือกขนาดของภาพนะครับก็มีความสำคัญเราลอง generate กันดูเลยดีกว่านะครับว่าพร้อมตรงนี้จะออกมาตรงกับความต้องการของผมมากน้อยแค่ไหนใช้ระยะเวลาในการรอสักครู่หนึ่งโอเคครับได้มาเรียบร้อยแล้วแต่สังเกตว่ามือทางด้านขวาตรงนี้เนี่ยอาวุธยังไม่ค่อยโอเคเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำเพิ่มเติมนั่นก็คือการคลิกไปที่รูปภาพนะครับแล้วก็คลิกเลือกไปที่ Remix อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วลอง generate ดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะได้ภาพที่ตรงกับความต้องการมากขึ้นหรือเปล่าทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องยอมรับว่าการที่เราจะใช้ AI ในการ generate รูปภาพนั้นเนี่ยครั้งเดียวบางครั้งก็อาจจะไม่เพียงพอโอเคครับภาพที่2ก็ดูดีมากขึ้นแต่ถ้าหากว่าคุณก็ยังรู้สึกไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่เพราะว่าอาวุธชิ้นแรกดูแปลกๆคุณก็สามารถที่จะรีมิกต่อได้นะครับทีนี้ผมขอปรับสักนิดนึงนะครับเลือกจำนวนรูปภาพเป็น2ไปเลยแล้วลองให้เขา generate อีกรอบนึงทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเพื่อให้ทาง AI เนี่ยได้มีโอกาสสร้างตัวเลือกดีๆให้กับเรานั่นเองแต่ว่าในภาพรวมภาพที่2เนี่ยผมต้องบอกว่าผมชื่นชอบแล้วนะมันตรงกับความต้องการของผมมากๆแล้วก็ได้รูปภาพที่ดีมากๆในภาพที่3นะครับถืออาวุธดูเท่เลยภาพดูโทนอุ่นๆนะครับแล้วก็เป็นจอมยุทธรูปหล่อแล้วก็ยืนอยู่ที่ทุ่งโล่งแจ้งแบบที่ผมต้องการเลยแบบนี้ครับแบบนี้ถือว่าผมโอเคมากๆเลยองค์ประกอบของนิ้วอะไรก็ดูดีถึงแม้ว่ามือนี้อาจจะดูแปลกๆไปสักนิดนึงแต่ผมก็พึงพอใจเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นได้ว่าลักษณะของการเขียนพร้อมด้วย DeepSeek แล้วก็เอามา generate ใน AI ถือว่าทำงานออกมาได้น่าประทับใจมากๆเลยสำหรับผมนะภาพนี้ผมประทับใจมากๆแล้วก็ขอดาวน์โหลดเก็บเอาไว้ในเครื่องเลยก็แล้วกันเดี๋ยวจะได้เอาไปทำชิ้นงานต่อไปทีนี้กรณีที่เราทดลองใช้ Pixlumen เนี่ยไปแล้วนะครับเราบอกว่าแล้วถ้าหากว่าเป็น Leonardo เนี่ยเขาจะสามารถทำได้หรือเปล่าเราลองมา generate ด้วย Leonardo กันนะครับผมวางพร้อมลงไปจากนั้นนะครับผมจะใช้ตัว Leonardo Phoenix เลยนะครับซึ่งเป็นโมเดลของทาง Leonardo นะครับจากนั้นตรงนี้ผมขอเลือกเป็น off นะครับผมอยากจะให้ใช้พร้อมที่ผมเขียนขึ้นมาเองในส่วนของสไตล์นะครับผมปรับเป็น Cinematic นะครับแล้วก็ส่วนอื่นๆไม่ได้ปรับนะครับเป็น16:9เรียบร้อยนะลองมา generate ด้วย Leonardo กันดูนะครับว่าตัวของ Leonardo เองเนี่ยถ้าหากว่าจะสร้างภาพตัวละครเป็นแนวนิยายจีนเนี่ยตัวของ Leonardo จะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับเมื่อเทียบกับทาง Pixlumen นะครับเดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งเวลาที่เรา generate รูปภาพด้วย Leonardo เราจะ generate ครั้งละ4ใบอันนี้เป็นการบังคับโดยตรงมาจากเว็บไซต์ของ Leonardo เลยถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะ generate รูปภาพตามความต้องการที่1 2 3เนี่ยคุณก็จำเป็นนะครับที่จะต้องชำระเงินเพื่อ generate ตามจำนวนที่คุณต้องการได้ก็ถือว่า Leonardo ทำออกมาได้พอสมควรดีพอสมควรนะครับแต่ว่า
ตัวของจอมยุทธเองอาจจะดูรูปไม่ค่อยหล่อสักเท่าไหร่แต่ว่าถามว่าพอทำได้ไหมก็พอทำได้เพราะฉะนั้นแล้วจะเห็นได้ว่าพร้อมที่เราเขียนขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าเราจะไปใช้ AI ตัวใดในการเจเนเรตรูปภาพเนี่ยภาพนั้นก็จะออกมาดูดีคือถ้าพร้อมดีนะครับไม่ว่าเราใช้ AI ตัวไหนรูปภาพก็มักจะออกมาดีด้วยเช่นเดียวกันและทั้งหมดนี้นะครับคือเรื่องราวของการใช้ DeepSeek เขียนพร้อมแบบละเอียดเลยนะครับเพื่อเจเนเรตรูปภาพด้วย AI แล้วก็ได้ผลออกมาตามที่เราต้องการแบบแม่นๆเป๊ะๆแบบนี้เลยหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยยังไงฝากกดติดตามนายเทคโน Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วถ้ามีคำถามใดๆก็เหมือนเช่นเคยเลยครับพิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยผมเข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน EP นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ